ะใภ้ไร้ศักดินา แม่ค้าครับ เอาน้อยหนา2 กิโลครับดาโนบอกกับแม่ค้าที่กำลังง่วนอยู่กับการจัดวางผลไม้ให้เข้าที่ เมื่อได้ยินว่ามีลูกค้าสั่งผลไม้ แม่ค้าสาวก็เอื้อมไปหยิบถุงมาใส่น้อยหนาโดยไม่ทันมองลูกค้า แล้วก็ยกขึ้นไปชั่งบนตาช่างตรงหน้า เมื่อได้2 กิโลตามที่ลูกค้าต้องการแล้ว เธอก็ยื่นส่งให้ลูกค้าที่ยืนรออยู่ แต่ทันทีที่เธอเห็นหน้าของลูกค้าตรงหน้านั้น แม่ค้าสาวก็ถึงกับตกตะลึงจนถุงผลไม้ในมือหลุดร่วงลงกับพื้น คุณดานูดาหลาชายหนุ่มอุทานขึ้นบ้าง แล้วรีบเดินอ้อมไปหาเธอ ในขณะที่แม่ค้าสาวรีบเดินหนีเข้าไปที่หลังร้าน โดยไม่ฟังเสียงเรียกจากเขา ดาหลารอผมก่อน คุณจะหนีผมไปไหนอีก ผมตามหาคุณแทบพลิกแผ่นดินรู้ไหม หญิงสาวไม่ฟังอะไรทั้งนั้น เดินจ้ำอ้าวไปหลังร้าน โดยไม่หันหลังกลับมามอง โดยก่อนหน้านั้น ทั้งสองคนเคยอยู่กินด้วยกันมาระยะหนึ่ง ก่อนที่เธอจะหอบเสื้อผ้าหนีออกจากคอนโดฝ่ายชาย โดยที่ตอนนั้นเธอกำลังตั้งครรภ์อ่อนๆแต่ฝ่ายชายไม่รู้ว่าเธอกำลังตั้งครรภ์อยู่ สาเหตุก็เพราะว่ามารดาของเขาไม่ชอบสะใภ้ที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้า จึงได้ว่าจ้างหญิงสาวที่กำลังท้องโย้คนหนึ่งไปบอกกับดาหลาว่าหล่อนคือเมียของสามีเธอและกำลังจะคลอดในเร็วๆวันนี้ทำให้ดาหลาเสียใจมากแอบหอบเสื้อผ้าหนีออกมาจากคอนโดโดยไม่ให้สามีรู้และได้ไปอยู่กับป้าที่ต่างจังหวัดตอนนั้นดาโนไม่รู้สาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรภรรยาถึงได้หนีหายไปโดยไม่ส่งข่าวคราวเขากินไม่ได้นอนไม่หลับและออกตามหาเธอไปทุกที่แต่ก็ไม่พบทางด้านดาหลาหลังจากหนีออกมาเธอก็ได้ไปอยู่กับป้าที่มวกเหล็กช่วยป้าทำสวนผักและผลไม้หลายชนิดทั้งน้อยหนาน้อยโหน่งมะละกอและผลไม้อื่นๆอีกมากมายเธอจะนำผักผลไม้ตามฤดูกาลออกมาขายที่ร้านริมทางทุกวันส่วนลูกสาววัย5 ขวบเธอก็ส่งเข้าโรงเรียนอนุบาลใกล้บ้านหลังจากร้านเลิกก็แวะไปรับลูกกลับบ้านพร้อมกันและจะเป็นอย่างนี้ทุกวันชายหนุ่มวิ่งตามอดีตภรรยาไปติดๆและคว้าแขนของเธอไว้ทันดาหลาคุณหนีผมมาทำไมคุณรู้ไหมว่าผมตามหาคุณแทบพลิกแผ่นดินคุณอย่าหนีผมอีกเลยนะผมรักคุณนะดาหลาผมขาดคุณไม่ได้คุณกลับไปซะเถอะค่ะอย่ามายุ่งกับฉันอีกเลยในเมื่อคุณก็มีคนอื่นอยู่แล้วใครกันคนอื่นคุณเข้าใจผิดนะดาหลาผมรักคุณนะผมรักคุณคนเดียวกลับไปอยู่กับผมเถอะนะคุณปล่อยนะฉันเจ็บผมขอโทษคุณเจ็บมากไหมชายหนุ่มจับแขนเบาๆแต่หญิงสาวสะบัดแขนออกและเมินหน้าหนีไปทางอื่นทางด้านผู้เป็นแม่เมื่อเห็นลูกชายหายไปนานจึงเดินเข้าไปตามที่ร้านผลไม้ดังกล่าวแต่ไม่เห็นมีใครอยู่เมื่อมองเข้าไปหลังร้านก็เห็นลูกชายยืนอยู่หลังร้านนางจึงตะโกนเข้าไปถามลูกชายดานูเกิดอะไรขึ้นแกไปทำอะไรตรงนั้นน่ะฮะเปล่าค่ะแม่เปล่าก็ออกมาสิไหนล่ะผลไม้ของแม่น่ะได้หรือยังดานูรู้ว่าแม่ไม่ชอบสะใภ้คนนี้เขาจึงรีบเดินออกมาหาแม่ที่หน้าร้านแล้วหยิบน้อยหนาใส่ถุงเองตอนนั้นแม่ค้าก็เดินออกมาพอดีแต่คราวนี้เธอสวมหน้ากากอนามัยหญิงสูงวัยจึงจำหน้าเธอไม่ได้หลังจากได้ผลไม้แล้ว2 แม่ลูกก็เดินกลับไปที่รถในขณะที่ฝ่ายชายก็ยังหันหลังมามองอดีตภรรยาด้วยความอาลัยฝ่ายภรรยาก็พยายามทำใจเธอสูดหายใจเข้าไปเต็มปอดแล้วรีบเก็บร้านทันทีทั้งที่ยังไม่ถึงเวลาเลิกส่วนดาโนนั้นก็ขับรถเหมือนใจลอยจนผู้เป็นพ่อต้องรีบเปลี่ยนมือแม้วัยจะ60แล้วแต่นายยันยงก็ยังแข็งแรง
เพราะออกกำลังกายเป็นประจำแต่ก็แปลกใจทำไมลูกชายจู่ๆถึงได้ใจลอยใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวทั้งที่ก่อนหน้านั้นเขาก็ร่าเริงดีแกเป็นอะไรดานูใจลอยไปถึงไหนฮะเกือบจะพาพ่อกับแม่ลงข้างทางแล้วไหมล่ะนั่นสิลูกเป็นอะไรมือลอยตั้งแต่ออกจากร้านของฝากนั่นแล้วไหนบอกแม่สิไม่มีอะไรครับแม่อากาศมันคงร้อนนะครับแกแน่ใจนะว่าไม่มีอะไรแน่ใจสิครับแม่จริงสิครับก่อนเข้าบ้านผมขอแวะเซเว่นหน่อยนะครับชายหนุ่มรีบเปลี่ยนเรื่องทันทีก่อนจะทำทีเอ็นกายลงนอนที่เบาะหลังแต่ไม่ได้หลับแต่อย่างใดยังคงคิดถึงแต่ใบหน้าแม่ค้าสาวคนนั้นตลอดคิดหาหนทางว่าจะง้อเธอกลับมาได้ยังไงผ่านไป1 ชั่วโมงก็ถึงหน้าปากซอยทางเข้าบ้านรถยนต์จึงจอดชิดซ้ายเพื่อให้ลูกได้ลงไปซื้อของตามต้องการแต่เมื่อหันไปมองลูกชายที่นั่งใจลอยนางจึงตะโกนเรียกไปหลายครั้งดานูตาโนครับแม่นี่แกใจลอยไปถึงไหนฮะแม่เรียกตั้งนานไม่ได้ยินหรือไงจะไปซื้ออะไรก็รีบไปซื้อแม่อยากเข้าบ้านเต็มทนแล้วครับแม่ดาโนรีบเปิดประตูลงจากรถเข้าไปในเซเว่นหน้าปากซอยทางเข้าบ้านความจริงไม่ได้คิดจะซื้ออะไรแต่ในเมื่อพูดไปแล้วว่าจะแวะเซเว่นก็เลยจำเป็นต้องลงไปสองสามีภรรยามองตามลูกชายแปลกใจกับท่าทีของเขาอยู่ไม่น้อยทางด้านดาหลาหลังจากเก็บร้านและปิดร้านเรียบร้อยเธอก็ขับรถกระบะคู่ใจตรงไปที่โรงเรียนอนุบาลของลูกสาวที่อยู่ห่างออกไปราว2 กิโลเมตรแต่ตอนนั้นโรงเรียนยังไม่เลิกเธอจึงลงไปนั่งรอลูกสาวบริเวณหน้าโรงเรียนไม่นานนักก็มีผู้ปกครองคนอื่นๆทยอยมารับบุตรหลานที่หน้าโรงเรียนเช่นกันประมาณ1 ชั่วโมงก็ได้เวลาเลิกเรียนเด็กๆทยอยกันเดินออกมาหาผู้ปกครองที่รอรับอยู่ด้วยความดีใจตามภาษาเด็กไร้เดียงสาดาหลาไม่เห็นลูกออกมาสักทีจึงเดินเข้าไปในโรงเรียนหญิงสาวใจคอไม่ดีมองหาลูกสาวไปทั่วบริเวณนั้นแก้มลูกอยู่ไหนแก้มจ๊ะเอ๋แม่จ๋าหนูอยู่นี่สาวน้อยแก้มแตกหน้าตาบ้องแบ้วอยากแกล้งแม่เล่นๆจึงแอบย่องมาจ๊ะเอ๋แม่ทางด้านหลังจนแม่ตกใจโถลูกแม่ตกใจหมดเลยทีหลังอย่าเล่นแบบนี้นะเกิดแม่ช็อกตายขึ้นมาจะว่ายังไงคะหนูขอโทษค่ะแม่จ๋าไม่เป็นไรจ้ะลูกแล้วนี่หิวไหมหิวแล้วค่ะแม่จ๋างั้นเราไปทานข้าวกับคุณยายกันนะจ๊ะค่ะแล้วดาราก็จูงแขนน้อยๆไปที่รถและให้ลูกสาวนั่งที่เบาะข้างคนขับเด็กน้อยดึงเข็มขัดนิรภัยมารัดด้วยตนเองอย่างคล่องแคล่วก่อนที่ผู้เป็นแม่จะขับรถออกจากโรงเรียนระหว่างทาง2 แม่ลูกก็ได้พูดคุยกันไปตามภาษาเหมือนปกติเช่นทุกวันวันนี้เป็นยังไงบ้างลูกเรียนสนุกไหมคะสนุกมากค่ะแม่จ๋าวันนี้หนูมีเพื่อนใหม่ด้วยนะคะแม่นั่งข้างๆหนูด้วยค่ะงั้นเหรอลูกดีแล้วจ้ะมีอะไรก็ช่วยกันแนะนำเพื่อนใหม่ด้วยนะลูกเขาเพิ่งมาใหม่ยังไม่รู้อะไรดาหลาบอกกับลูกสาวแต่เมื่อหันไปมองสาวน้อยแก้มแตกก็หลับไปเสียแล้วผู้เป็นแม่ยิ้มอย่างเอ็นดูลูกสาวที่ไม่เคยทำให้แม่เหนื่อยใจเลยไม่ดื้อไม่ซนเชื่อฟังแม่กับยายตลอดมารถกระบะตอนเดียวสีขาวเลี้ยวซ้ายเข้าไปที่สวนผลไม้ซึ่งเป็นถนนส่วนบุคคลเทหินคลุกจึงไม่เละเทะเป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนถนนลูกรังราว200 เมตรจากถนนใหญ่ก็ถึงบ้านพักเชิงเขาบ้านพักที่นี่มีหลายหลังป้ารำเพยเจ้าของไร่ได้สั่งให้คนมาปลูกไว้รับรองลูกๆหลานๆ
ที่อยากมาพักผ่อนตากอากาศในช่วงวันหยุดหรือไม่ก็ปิดเทอมซึ่งก็มีคนคอยดูแลทำความสะอาดเตรียมพร้อมไว้ตลอดเวลาแต่ไม่ได้เปิดรับนักท่องเที่ยวแต่อย่างใดเสียงรถแล่นเข้ามาจอดที่หน้าบ้านหญิงสูงวัยที่กำลังยกสำรับอาหารมาวางที่โต๊ะก็ได้ยินจึงรีบเดินออกมารับหลานสาวตัวน้อยทันทีสาวน้อยแก้มแตกลงจากรถได้ก็วิ่งไปกอดคุณยายทันทีเช่นกันคุณยายทวดหนูมาแล้วค่ะอืมชื่นใจจังเลยคนเก่งหิวหรือยังลูกยายทวดเตรียมอาหารไว้ให้เยอะแยะเลยนะของโปรดหนูทั้งนั้นเลยจริงเหรอคะคุณยายทวดไปสิคะหนูหิวมากเลยไปเลยลูกอย่าลืมล้างไม้ล้างมือก่อนนะค่ะคุณยายสาวน้อยในชุดนักเรียนวิ่งเข้าไปในบ้านเพื่อจะไปล้างไม้ล้างมือก่อนมารับประทานอาหารคุณยายรำเพยมองตามเหลนตัวน้อยและยิ้มอย่างเอ็นดูแต่เมื่อหันไปเห็นใบหน้าของหลานสาวที่ยืนอยู่ข้างรถกระบะก็แปลกใจวันนี้ทำไมถึงดูเศร้าๆไม่ร่าเริงเหมือนทุกวันแม่ดาเป็นอะไรหรือเปล่าหรือว่าไม่สบายดูหน้าซีดๆนะไม่มีอะไรหรอกค่ะป้าหนูแค่รู้สึกมึนๆหัวนะคะกินยาเดี๋ยวเดียวก็หายค่ะเข้าบ้านกันเถอะค่ะป้าหนูก็ชักหิวแล้วเหมือนกันพูดจบเธอก็เดินนำหน้าผู้เป็นป้าเข้าไปในบ้านพยายามทำหน้าให้ปกติที่สุดไม่อยากให้ป้าต้องเป็นกังวล3 คนป้าหลานและเหลนสาวตัวน้อยรับประทานอาหารกันอย่างพร้อมหน้าในคืนนี้ทั้งดาโนและดาหลาต่างก็นอนไม่หลับจนต้องเดินออกมาสูดอากาศที่นอกระเบียงห้องนอนสายตาทั้งสองต่างมองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่มีพระจันทร์เต็มดวงส่องแสงสว่างเจิดจ้าและสวยงามต่างจากชีวิตของตนในตอนนี้ที่มีแสงสว่างเพียงครึ่งเดียวแถมยังมีเมฆหมอกมาบดบังอีกด้วยเมื่อไหร่นะชีวิตของเขาและเธอจะเป็นอย่างพระจันทร์ดวงนี้คิดแล้วก็ก้มหน้าเดินกลับไปนอนที่เตียงอย่างมีความหวังว่าสักวันเขาและเธอจะได้เจอกับความสุขได้อยู่กันพร้อมหน้าซึ่งความรู้สึกของทั้งสองตอนนี้ก็ไม่ต่างกันเลย2 เดือนต่อมาระหว่างที่ดาหลาและแม่ค้าคนอื่นๆกำลังเตรียมเปิดร้านอยู่นั้นก็มีกลุ่มมาเฟีย4-5 คนเดินถือโทรโข่งประกาศให้พ่อค้าแม่ค้าได้รับทราบว่าเจ้านายของพวกเขาได้รับสัมปทานต่อจากนายทุนคนเก่าที่พ่ายแพ้ไปต่อไปนี้เจ้านายของพวกตนจะมาบริหารตลาดแห่งนี้ต่อและยังขึ้นค่าเช่าที่แพงหูฉี่แม่ค้าหลายคนรับไม่ไหวต่างบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่านายทุนคนนี้น่าเลือดและขุดเลือดกับปูแบบนี้คงอยู่ไม่ได้หลายคนจึงตั้งใจย้ายไปขายที่อื่นดาหลาเองก็เช่นกันแต่เธอจะย้ายไปที่ไหนล่ะเพราะส่วนของเธอก็อยู่แถวนี้อีกอย่างลูกสาวก็กำลังเรียนด้วยเธอจึงนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับป้าของเธอว่าจะเอายังไงดีป้าเองก็ไม่รู้จะไปขายที่ไหนดีแล้วลูกแต่ไหนๆก็ปิดเทอมพอดีดาก็พักผ่อนก่อนดีกว่าส่งให้พ่อค้าคนกลางทางเดียวไปก่อนวันก่อนเห็นว่ามะละกอไม่พอขายด้วยนี่นะแต่พ่อค้าคนกลางกดราคาเรามากเลยนะคะป้าทำไงได้ล่ะในเมื่อเราไม่มีทางเลือกเอาตามที่ป้าบอกนี่แหละนะค่ะป้าอ้อพรุ่งนี้ป้าจะเข้าไปทำธุระที่กรุงเทพสักหน่อยหนูจะเอาอะไรไหมไม่ดีกว่าค่ะป้าขอบคุณค่ะป้าเดินทางปลอดภัยนะคะพรุ่งนี้หนูคงเข้าสวนแต่เช้ามืดคงไม่ได้ไปส่งป้านะคะจ้าไปเข้านอนกันเถอะป่านนี้ยายหนูคงหลับไปแล้วมั้งแล้ว2 คนป้าหลานก็เดินเข้าห้องของตนเองที่อยู่ติดกันเช้าวันต่อมา
ดาหลาก็เข้าสวนแต่เช้ามืดเพราะนัดแม่ค้ามารับผักและผลไม้ ส่วนนางรำเพยก็เตรียมฉลอมผลไม้จากในสวนหลายฉลอมเพื่อเตรียมไปฝากคนเมืองกรุงโดยที่มีนายเก่งคนขับรถในไร่ช่วยยกขึ้นไปเก็บบนรถกระบะเมื่อจัดเตรียมข้าวของเรียบร้อยแล้วหญิงสูงวัยผู้นี้ก็ออกเดินทางแต่เช้าเช่นกันซึ่งก็ได้นายเก่งช่วยขับรถให้เนื่องจากตนสายตาไม่สู้ดีแล้วอีกอย่างระยะทางจากมวกเหล็กไปกรุงเทพก็หลายร้อยกิโลคนในวัยเกษียณคงขับไม่ไหวแน่ๆหลังจากเสร็จธุระแล้วในช่วงบ่ายของวันนั้นนางรำเพยก็ได้ให้นายเก่งขับรถไปที่หมู่บ้านขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในกรุงเทพทั้งนี้นางก็อยากจะแวะไปเยี่ยมเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ที่ไม่ได้เจอกันมานานหลาย10 ปีไม่รู้ว่าป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างตั้งแต่เรียนจบจนต่างคนก็มีครอบครัวก็แยกย้ายกันไปแต่ก็ยังคงระลึกถึงกันอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ไม่มีโอกาสได้พบเจอแค่นั้นวันนี้มีโอกาสแวะมากรุงเทพนางรำเพยจึงถือโอกาสแวะมาหาเพื่อนแต่ก็วนอยู่นานก็ไม่เจอสักทีจำไม่ได้ว่าบ้านหลังไหนกันแน่เพราะว่าหน้าตาของบ้านในโครงการก็จะเหมือนกันหมดทุกหลังหญิงสูงวัยเดินลงจากรถมองบ้านหลังนั้นทีหลังนี้ทีก็เหมือนกันหมดป้าไม่โทรถามเขาหรอครับว่าบ้านหลังไหนกันแน่โถไอ้เก่งมันกี่ปีมาแล้วป่านนี้เขาคงเปลี่ยนเบอร์ไม่รู้กี่เบอร์แล้วแกเอ้ยฉันจะไปรู้ได้ยังไงเล่าบ้านในเมืองนี่มันก็แปลกนะป้าทำไมต้องสร้างให้เหมือนกันด้วยก็ไม่รู้นั่นสิโอ๊ยนางรำเพยอุทานออกมาด้วยความตกใจเมื่อมีเสียงแต่รถดังมาจากด้านหลังจนสะดุ้งโยงรีบหลบมายืนข้างทางรถคันดังกล่าวไม่ได้แล่นมาด้วยความเร็วแต่อย่างใดเพียงแต่เห็นว่ามีคนยืนเก้ๆกังๆขวางทางเข้าบ้านของตนจึงได้บีบแตรออกไปเพื่อให้เขารู้ตัวก่อนที่เจ้าของรถที่เป็นหญิงสูงวัยจะเลื่อนกระจกลงมาและเอ่ยถามคนแปลกหน้าที่ยืนอยู่หน้าบ้านขอโทษนะคะคุณมาหาใครหรือเปล่าคะดิฉันมาหาเพื่อนนะคะดวงชีวันใช่ไหมฉันดำเพยไงเพื่อนของเธอจำได้หรือเปล่าที่แท้บ้านหลังนี้ก็คือบ้านของนางดวงชีวันเพื่อนสนิทที่ตามหาอยู่นั่นเองแต่ทั้งคู่ไม่รู้เรื่องของลูกชายและหลานสาวมาก่อนและดาโนก็ไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นเพื่อนแม่คนนี้ด้วยนางดวงชีวันดีใจมากที่ได้เจอเพื่อนเก่าเพื่อนแก่จึงต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีด้านนางรำเพยก็ได้นำฉลอมผลไม้จากสวนมาฝากเพื่อนหลายฉลอมเจ้าของบ้านจึงจัดใส่จานมาเสิร์ฟที่โต๊ะอาหารและรับประทานอาหารเย็นด้วยกันอย่างพร้อมหน้าทั้งสามีและลูกชายคนเดียวของบ้านต่างก็ยินดีต้อนรับนางรำเพยอย่างเป็นกันเองเนื่องจากทั้งสองไม่เคยเจอกันมานานจึงมีเรื่องเมาส์กันมากมายนางดวงชีวันจึงขอให้เพื่อนค้างที่บ้านสักคืนนางรำเพยเองก็ไม่ขัดข้องจึงได้โทรไปบอกหลานสาวว่าจะกลับในวันรุ่งขึ้นซึ่งหลานสาวก็รับทราบนางรำเพยนั้นเคยแต่งงานไล่เลี่ยกับดวงชีวันแต่เนื่องจากชีวิตคู่ในตอนนั้นไม่ค่อยสวยงามนักนางจึงได้เลิกรากับสามีโดยไม่มีลูกด้วยกันตั้งแต่นั้นมานางก็อยู่เป็นโสดมาจนถึงทุกวันจะมีก็แต่หลานๆที่แวะเวียนไปเยี่ยมที่สวนเป็นประจำคุณป้ามีสวนผลไม้ด้วยเหรอครับดีจังเลยว่างๆเราไปเที่ยวกันนะครับคุณแม่ผมชอบธรรมชาติได้สิลูกไว้แม่จะพาไปไม่ยากหรอกถ้าเป็นไปตามที่ป้าเขาบอกย่านนั้นน่ะสมัยสาวๆแม่ก็เคยไปบ่อยจำได้หมดแหละแม้จะเปลี่ยนแปลงไปบ้างแต่บางอย่างก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยจริงไหมรำเพยใช่จ้ะแม่ดวงสถานที่สำคัญน่ะไม่ได้เปลี่ยนไปด้วย
จากไปกี่ปีก็ยังเหมือนเดิมจำได้แน่นอนจ้ะทุกคนในห้องนั่งเล่นพูดคุยกันอย่างเป็นกันเองตามประสาคนคุ้นเคยที่ไม่ได้เจอกันนานเมื่อพูดถึงตอนนี้นางรำเพยก็นึกขึ้นได้ว่าตนเองคงต้องหาที่ขายผลไม้ใหม่เพราะที่เดิมนั้นมีนายทุนหน้าเลือดคนหนึ่งเข้าไปยึดพื้นที่ทำมาหากินของชาวบ้านอ้างว่าได้สัมปทานแถมเรียกค่าเช่าขึ้นสูงลิบลิ่วนายยันยงได้ยินดังนั้นก็เอะใจเพราะตนก็เพิ่งไปสังสรรค์กับเพื่อนมาเรื่องที่เพื่อนเขาได้รับสัมปทานขายผลไม้ริมทางในเขตที่นางลำเพยพูดถึงเมื่อถามไปถามมาจึงได้รู้ว่านายทุนที่นางรำเพยพูดถึงก็คือนายสันเพื่อนของตนนั่นเองนายยันยงจึงได้ยกหูโทรศัพท์คุยกับเพื่อนทันทีและขอให้เขาช่วยลดค่าเช่าให้ชาวบ้านทุกคนต่างก็ลำบากถือว่าช่วยกันปลายสายเห็นแก่เพื่อนจึงได้สัญญาว่าจะปรับลดค่าเช่าลงอีกหน่อยซึ่งก็เป็นที่น่าพอใจตกลงว่าคุณลำเพยไม่ต้องย้ายไปไหนแล้วนะครับเพื่อนผมสัญญาว่าจะปรับลดค่าเช่าลงตามที่เหมาะสมครับจริงเหรอคะคุณยันยงขอบคุณมากนะคะที่ช่วยพูดให้ไม่งั้นชาวบ้านตาดำๆที่รับผลไม้จากสวนไปขายก็คงจะลำบากแย่เลยค่ะเอาอย่างนี้นะคะเพื่อเป็นการตอบแทนที่ไร่ยินดีต้อนรับทุกคนที่นั่นมีบ้านพักอยู่หลายหลังเชิญไปพักผ่อนได้ตามสะดวกได้ทุกเมื่อเลยนะคะไปนะแม่ดวงพาลูกๆหลานๆไปเที่ยวนะที่นั่นน่ะอากาศดีมากเลยได้ไว้ฉันกับครอบครัวจะหาโอกาสไปหานรำเพยขอบใจมากจ้ะนี่ก็ดึกมากแล้วเราแยกย้ายกันเข้านอนกันเถอะพรุ่งนี้ฉันจะต้องตื่นใส่บาตรแต่เช้าด้วยจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันเข้าไปพักผ่อนเช้าวันรุ่งขึ้นนางดวงชีวันเจ้าของบ้านก็ตื่นมาทำอาหารใส่บาตรแต่เช้าแต่ก็ไม่ทันนางรำเพยที่คุ้นเคยกับการตื่นเช้าอยู่แล้วเตรียมตัวออกเดินทางแต่เช้ามืดเช่นกันเพราะกลัวว่าถ้าสายอากาศจะร้อนเมื่อเห็นเจ้าของบ้านตื่นแต่เช้าก็เลยถือโอกาสร่ำรากันก่อนที่นายเก่งคนขับรถจะขับรถออกจากบ้านหลังดังกล่าวออกไปที่ถนนใหญ่อย่างช้าๆเพราะในหมู่บ้านมีทั้งเด็กและคนแก่รวมถึงพระสงฆ์ที่กำลังเดินเข้าแถวบิณฑบาตในช่วงเช้าตรู่ป้ารำเพยมาถึงที่ไร่ประมาณ9 โมงเช้าทันทีที่รถกระบะแล่นผ่านสวนมะละกอแขกดำก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายดังมาจากท้ายสวนซึ่งนั่นก็เป็นลำห้วยขนาดเล็กกว้างประมาณ8 เมตรมีน้ำไหลเชี่ยวตลอดเวลาและน้ำค่อนข้างลึกป้ารำเพยเจ้าของไร่เคยสั่งทุกคนไว้ว่าห้ามไปเก็บมะละกอณจุดนั้นเพราะพื้นที่ค่อนข้างลาดชันอาจตกน้ำตกท่าได้ซึ่งทุกคนก็เชื่อฟังแต่เช้านี้มะละกอไม่พอตามที่ลูกค้าต้องการดาหลาจึงไปเก็บมาเพิ่มกับคนงานอีก3 คนแต่เธอพลาดถ้าไหลลื่นลงไปในร่องน้ำและถูกกระแสน้ำวนดูดเธอจมหายไปคนงานที่ไปด้วยต่างช่วยกันงมและดึงร่างเธอขึ้นมาจนสำเร็จแล้วก็ช่วยปั๊มหัวใจอีกคนก็ตะโกนออกมาให้เรียกรถกู้ภัยมาด่วนป้ารำเพยรีบวิ่งเข้าไปณจุดเกิดเหตุพบหลานสาวนอนหมดสติจึงวิ่งเข้าไปสวมกอดหลานสาวไว้พร้อมกับตะโกนเรียกชื่อเธอตลอดเวลาแม่ดาฟื้นสิแม่ดาฟื้นสินางรำเพยสั่งให้คนงานที่มีรูปร่างใหญ่อุ้มหลานสาวออกมาจากไร่และเป็นจังหวะเดียวกันกับรถกู้ภัยที่แล่นเข้ามาถึงพอดีหญิงสาวจึงได้รับการรักษาพยาบาลเบื้องต้นอย่างถูกวิธีก่อนนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลในเมืองต่อไปหญิงสูงวัยเจ้าของไร่จึงสั่งห้ามทุกคนไปที่นั่นอีกเด็ดขาดใครฝ่าฝืนจะตัดเงินเดือนและไล่ออกทุกคนรับทราบและแยกย้ายไปทำหน้าที่เด็กหญิงตัวน้อยได้ยินเสียงรถพยาบาลเข้ามาที่บ้าน
ก็รีบลุกจากที่นอน วิ่งลงมาด้านล่าง แต่ก็ไม่พบแม่ พบเพียงคุณยายทวดเท่านั้น คุณยายทวด มีเรื่องอะไรหรอคะตำรวจมาทำอะไรกันคะ แล้วนี่แม่ดาไปไหนคะคุณยาย แม่ดาเอาผลไม้ไปส่งที่ตลาดนะลูก หนูอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวนะ จะได้มารับประทานอาหารกัน แม่ดาคงเตรียมอาหารเช้าไว้ให้แล้วล่ะ ค่ะคุณยายทวด นางรำเพยไม่กล้าบอกหลานตัวน้อย ว่าแม่ของเธอประสบอุบัติเหตุ กลัวว่าเด็กน้อยจะตกใจ เมื่อรู้ว่าดาหลาถึงมือหมอเรียบร้อย นางก็สบายใจไปเปราะหนึ่ง ก่อนจะพาหลานสาวไปรับประทานอาหารเช้า หนูน้อยรับคำสั่งแล้ววิ่งเข้าไปในบ้านทันที ไม่นานเธอก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อย เดินลงมาหาคุณยายทวดที่ใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าบ้าน ซึ่งเป็นโต๊ะไม้ยาว เก้าอี้ยาวสำหรับรับประทานอาหารของทุกคนในบ้าน และสำหรับกินหมูกระทะกินเนื้อย่างเนื่องในโอกาสต่างๆของคนในไร่ดาหลาถูกนำตัวเข้าห้องฉุกเฉินและเธอก็เกิดอาการช็อกหลังจากที่รู้สึกตัวได้ไม่นาน เมื่อนางรำเพยทราบข่าวก็ได้พาหลานสาวตัวน้อยไปเยี่ยมคุณแม่ทันที ซึ่งทางคุณหมอก็ได้อนุญาตให้เธอออกมาพักฟื้นในห้องพักฟื้นได้แล้ว โดยมีพยาบาลดูแลอย่างใกล้ชิด แต่จนถึงบัดนี้ ดาหลาเธอก็ยังไม่รู้สึกตัว ยังคงนอนหลับเป็นเจ้าหญิงนิทรา ทางนี้คุณหมอก็ได้บอกว่า สมองของเธอขาดออกซิเจนนานเกินไป เธอจึงไม่รู้สึกตัว แต่หากฟื้นขึ้นมา หมอก็ไม่แน่ใจว่า เธอจะยังจำอะไรได้หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องวัดดวง ตอนนี้ก็รักษาตามอาการไปก่อน รอจนกว่าเธอจะฟื้น และคุณหมอยังบอกต่อว่า หากโชคดี คนไข้อาจจะมีภาวะความจำเสื่อมในระยะสั้นๆ แล้วก็จะค่อยๆจำได้เอง แต่หากโชคร้าย คนไข้อาจจะฟื้น แต่จะจำอะไรไม่ได้เลยตลอดไป หรืออาจจะนอนเป็นเจ้าหญิงนิทราตลอดชีวิต หญิงสูงวัยรู้สึกใจหายและตกใจเป็นอย่างมาก ร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณหมอ ครับ หมอขอตัวก่อนนะครับ นางรำเพยรู้สึกสงสารหลานสาวจับใจ หญิงสูงวัยเดินไปนั่งลงข้างเตียง อุ้มร่างหนูน้อยมานอนที่โซฟาและห่มผ้าให้เรียบร้อย แล้วก็มีเสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้น เมื่อกดรับสายจึงรู้ว่าปลายสายคือนางดวงชีวันที่โทรมาสอบถามด้วยความเป็นห่วงว่าถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วหรือยัง ขอบใจนะดวงที่เป็นห่วงฉันน่ะถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วล่ะ แต่หลานสาวของฉันน่ะสิ ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงบ้าง เมื่อพูดถึงตรงนี้ หญิงสูงวัยก็ปล่อยโฮออกมา และบอกกับปลายสายว่าหลานสาวประสบอุบัติเหตุยังไง และตนก็คงต้องเฝ้าดูอาการหลานสาวจนกว่าเธอจะหายดี เนื่องจากหลานสาวนั้นไม่มีใคร นอกจากตนเพียงคนเดียว นางดวงชีวันได้ฟังก็พลอยสงสารไปด้วย เธอช่างเป็นคนที่อาภัพนัก โธ่น่าสงสารจังเลย เอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวฉันจะพาสามีกับลูกไปเยี่ยม จะได้ถือโอกาสไปพักผ่อนที่ไร่เธอด้วย แต่คงต้องรอให้สามีฉันกลับมาก่อนนะ ตอนนี้เขาไปทำธุระที่ญี่ปุ่น อีก2 วันถึงจะกลับ ไว้เขากลับมา ฉันจะรีบไปนะลำเพย ขอให้หลานสาวหายไวๆนะ ขอบใจมากนะดวง ฉันเองก็ไม่ค่อยมีเพื่อนที่ไหน มีแต่เธอนี่แหละที่สนิทด้วยจ้ะไม่เป็นไร ฉันยินดี แล้วเจอกันนะลำเพย หญิงสูงวัยกดปิดสายในขณะที่ดวงตาคู่เศร้าจับจ้องมองไปที่ร่างบอบบางที่นอนไม่ได้สติอยู่บนเตียง แล้วทอดสายตาไปที่ร่างเล็กที่นอนขดตัวอยู่ที่โซฟา เด็กน้อยที่เกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นหน้าพ่อ เวรกรรมอะไรนักหนาของเธอ2 คนแม่ลูกนะ แม่ดาเอ้ย เธอพึมพำกับตัวเองสงสารหลานสาวกับลูกน้อยที่ต้องมาเผชิญชะตากรรมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่หญิงสูงวัยผู้นี้
ก็ยินดีจะร่วมชะตากรรมกับคนทั้งสองจนกว่าชีวิตจะหาไม่ทั้งนี้เธอก็เริ่มปลงตกกับชีวิตแล้วในช่วงสายของวันต่อมาดวงชีวันเห็นลูกชายแต่งตัวคล้ายจะเดินทางไปต่างจังหวัดจึงรีบเดินเข้าไปหาชายหนุ่มที่กำลังจะเปิดประตูฝั่งคนขับผู้เป็นแม่รีบเดินไปขวางประตูไว้ทันทีตาโนจะไปเที่ยวไหนลูกผมจะไปต่างจังหวัดครับแม่เดี๋ยวแกจะยังไปไหนไม่ได้นะแม่รับปากกับป้ารำเพยไว้แล้วว่าจะไปเยี่ยมหลานสาวแกหลังจากที่พ่อแกกลับมาแม่ครับแม่ก็ไปกับพ่อสิครับพ่อก็ขับรถไหวนี่นาผมไปก่อนนะครับแม่พูดจบชายหนุ่มก็เข้าไปกอดแล้วหอมแก้มแม่ไป1 ครั้งก่อนจะขยับร่างแม่ไปยืนข้างๆแล้วตนก็ขับรถออกไปทันทีผู้เป็นแม่ถอนหายใจยาวๆออกมาเฮ้ยลูกเนาะลูกดาโนขับรถไปตามเส้นทางสายหลักมุ่งหน้าไปยังอำเภอมวกเหล็กหลายเดือนแล้วที่เขาไม่ได้กลับไปที่นั่นเพราะกลัวว่าอดีตภรรยาอย่างดาหลาจะไม่ให้อภัยเขาแต่วันนี้เขาต้องไปคุยกับเธอให้รู้เรื่องและเขาจะบอกความจริงกับเธอทั้งหมดว่าเรื่องในอดีตนั้นเป็นแผนของมารดาของเขาเองและขอให้เธอยกโทษให้แม่รวมถึงตัวเขาด้วยที่ไม่ตามหาเธอให้ถึงที่สุดปล่อยให้เธอลำบากขายผลไม้อยู่ข้างทางเพื่อประทังชีวิตทางนี้ดาโนก็ยังไม่รู้เรื่องว่าดาหลามีลูกกับเขาเพราะตอนนั้นเธอยังท้องอ่อนๆชายหนุ่มขับรถไปเรื่อยๆราว3 ชั่วโมงก็ไปถึงร้านขายผลไม้ริมทางที่ตั้งเรียงรายเป็นแถวยาวตลอด2 ฝั่งถนนเขาขับรถไปจอดที่หน้าร้านของดาหลาแต่ร้านถูกปิดเงียบและเหมือนจะถูกปิดมาหลายวันเขาจึงลงไปเพื่อสอบถามร้านค้าข้างๆได้ความว่าไม่เห็นเธอมาขายของหลายวันแล้วเมื่อถามถึงบ้านของเธอก็ไม่มีใครกล้าบอกชายแปลกหน้าคนนี้เขาจึงเดินกลับมาที่รถเปิดประตูเข้าไปนั่งฝั่งคนขับคิดไม่ตกว่าจะไปหาเธอได้ที่ไหนดวงตาที่สดใสมาตลอดทางกลับดูเศร้าหมองลงอย่างเห็นได้ชัดก่อนที่รถคันดังกล่าวจะค่อยๆขับเคลื่อนออกไปในเย็นวันนั้นดาโนเอาแต่หมกตัวอยู่แต่ในห้องไม่ยอมกินข้าวกินปลาจนผู้เป็นแม่ต้องขึ้นมาหาลูกชายบนห้องและสั่งให้สาวใช้ยกสำรับขึ้นมาให้ลูกชายตาโนเป็นอะไรไปลูกตั้งแต่กลับมาก็เอาแต่หมกตัวอยู่แต่ในห้องไม่สบายหรือเปล่าไหนแม่ดูสิหญิงสูงวัยยกมือขึ้นไปอังที่หน้าผากลูกชายที่นั่งพิงกายอยู่ที่หัวเตียงด้วยสีหน้าที่หมดอะไรตายอยากไม่มีชีวิตชีวามารดาถามคำก็ตอบคำตัวก็ไม่ร้อนนี่นะแต่ยังไงก็ต้องทานข้าวเดี๋ยวจะไม่สบายนะลูกครับแม่วางไว้ตรงนั้นล่ะครับเดี๋ยวผมทานเองเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เศร้าส้อยแล้วค่อยๆทิ้งกายลงนอนที่เตียงอย่างช้าๆมารดาเห็นดังนั้นก็ไม่อยากกวนใจลูกอีกจึงเดินออกจากห้องอย่างช้าๆพร้อมกับสาวใช้ที่เดินตามออกไปแบบเงียบๆแม่แตงอ่อนเธอช่วยดูแลลูกชายฉันอย่าให้คลาดสายตานะฉันกลัวว่าเขาจะคิดสั้นอาการคล้ายคนหมดอะไรตายอยากฉันละกลัวใจจริงๆได้ค่ะคุณผู้หญิงสาวใช้รับคำเจ้านายอย่างมั่นเหมาะในคืนนั้นดาโนนอนไม่หลับเขาจึงหยิบยาแก้แพ้มารับประทานเพื่อจะให้ตนเองง่วงซึมและหลับถึงเช้าซึ่งมันก็ได้ผลเพราะเขาหลับลึกจนตะวันสายโด่งก็ยังไม่ตื่นทำให้คนในบ้านแตกตื่นโดยเฉพาะนางดวงชีวันรีบให้สาวใช้กุญแจสำรองไขเข้าไปในห้องของลูกชายทันทีสาวใช้มือไม้สั่นเสียบกุญแจไม่เข้ารูสักทีเจ้านายจึงคว้ากุญแจจากมือของหล่อนมาไขด้วยตนเองและทันทีที่ประตูถูกเปิดออกหญิงสูงวัยก็โผล่เข้าไปหาลูกชายที่นอนไม่ได้สติอยู่บนเตียงนอนเธอเขย่าร่างลูกชายเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น
เอานิ้วไปอังที่จมูกก็ยังมีลมหายใจเธอจึงเขย่าร่างและตะโกนเรียกเสียงดังๆเพื่อให้ลูกรู้สึกตัวอีกครั้งตาหนูลูกแม่ตื่นสิลูกทำไมหลับลึกขนาดนี้เป็นอะไรหรือเปล่าตาหนูทำแบบนี้อยู่ครู่หนึ่งในที่สุดชายหนุ่มก็รู้สึกตัวค่อยๆเปิดเปลือกตาขึ้นที่ตอนนี้มันรู้สึกหนักๆเนื่องจากเมื่อคืนเขากินยาแก้แพ้ไปหลายเม็ดทำให้เกิดอาการง่วงอย่างหนักผู้เป็นแม่นั้นดีใจเป็นอย่างมากรีบนำผ้าชุบน้ำมาเช็ดหน้าเช็ดตาให้กับลูกชายตาหนูเป็นยังไงบ้างลูกแม่ใจหายหมดเลยคราวหน้าคราวหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะหัวใจแม่จะวายรู้ไหมนี่ผมยังไม่ตายหรอกครับแม่ทำไมพูดแบบนั้นล่ะลูกไม่เอานะอย่าพูดแบบนี้อีกนะรู้ไหมว่าพ่อแม่รักแกขนาดไหนถ้าแม่รักผมแม่คงไม่ทำร้ายจิตใจของผมหรอกนะครับนี่ลูกพูดเรื่องอะไรแม่ไม่เข้าใจชายหนุ่มจึงบอกกับแม่ว่าเขาพบดาหลาอดีตภรรยาแล้วซึ่งเธอก็คือแม่ค้าขายผลไม้คนนั้นแต่ตอนนี้เธอไม่รู้หายไปไหนอีกแล้วถ้าแม่รักเขาอย่างที่แม่พูดแม่คงไม่คิดวางแผนไล่เธอออกไปจากชีวิตเขามารดาได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกเสียใจที่ตอนนั้นนางคิดสั้นไปหน่อยห่วงแต่หน้าตาตัวเองจนลืมความสุขของลูกนางจึงรับปากว่าจะช่วยตามหาดาหลาอีกแรงและจะไม่ห้ามลูกอีกขอแค่ลูกอย่าคิดสั้นหรือทำร้ายตัวเองอีกแม่สัญญาแล้วนะครับว่าจะไม่ขัดขวางผมกับดาหลาอีกจ้ะแม่สัญญาและจะช่วยตามหาเมียของลูกอีกด้วยขอบคุณมากครับแม่ที่เข้าใจผมชายหนุ่มสวมกอดมารดาที่เมตตาไม่ขัดขวางความรักของเขาอีกมารดาลูบหลังลูกชายเบาๆเพื่อปลอบใจหลังจากสบายใจแล้วเขาก็เริ่มมีสีหน้าที่ดีขึ้นกระฉับกระเฉงลุกขึ้นไปอาบน้ำอาบท่าแล้วลงไปที่ชั้นล่างของบ้านเพื่อเตรียมตัวออกไปรับบิดาในช่วง4 ทุ่มของคืนนี้ลงมาแล้วเหรอลูกดูหน้าตาสดชื่นขึ้นนะแม่ดีใจนะที่เห็นลูกของแม่กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งผมต่างหากที่ต้องขอบคุณแม่ที่เข้าใจผมว่าเราไปกันเลยไหมครับแม่นี่ก็3 ทุ่มแล้วพ่อแกมา4 ทุ่มจะรีบไปไหนสนามบินก็อยู่ใกล้แค่นี้เองไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วลูกนางดวงชีวันหัวเราะเบาๆที่เห็นลูกชายดูกระฉับกระเฉงและตื่นเต้นสีหน้าสดชื่นต่างจากก่อนหน้านั้นอย่างสิ้นเชิงเธอดีใจที่ทำให้ลูกกลับมาเป็นคนเดิมแม้จะแอบเสียใจที่เคยทำผิดพลาดกับลูกแต่มันก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วมีแต่จะเดินหน้าทำในสิ่งที่ลูกมีความสุขที่สุดเมื่อใกล้ถึงเวลา2 แม่ลูกก็ออกเดินทางไปที่สนามบินสุวรรณภูมิเพื่อไปรับบิดาที่จะเดินทางกลับจากญี่ปุ่นในช่วงเวลา4 ทุ่มและเมื่อได้เวลาก็ได้รับบิดาออกจากสนามบินชายหนุ่มดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษจนนายยันยงบิดาเอ่ยทักขึ้นตาโนทำไมวันนี้ดูอารมณ์ดีจังหรือว่ากินยาผิดซองเหรอฮะกินยาผิดซองอะไรกันล่ะคะคุณกินยาเกินขนาดละสิไม่ว่าแม่หมายความว่ายังไงตาโนเนี่ยนะกินยาเกินขนาดภรรยาจึงบอกเล่าเรื่องราวในช่วงที่สามีไม่อยู่ให้เขาฟังรวมถึงเรื่องที่เธอจะพาสามีและลูกไปเยี่ยมหลานสาวของนางรำเพยเพื่อนสนิทซึ่งสามีก็ไม่ขัดข้องส่วนลูกชายนั้นยังไงก็ได้เพราะตอนนี้เขาเหมือนถูกปลดออกจากพันธนาการและเป็นอิสระเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจทุกอย่างมันจึงดูง่ายไปหมดแม่ว่ายังไงเขาก็ว่าอย่างนั้นอ๋อแบบนี้นี่เองพ่อดีใจด้วยนะตาโนไว้พ่อจะช่วยสืบหาเมียของแกอีกแรงนะครับพ่อขอบคุณมากครับเมื่อทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทางจะขาดก็แต่ตัวแปรอย่างดาหลาที่ทุกคนในบ้านยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอคือหลานสาวของนางรำเพยและตอนนี้เธอก็ยังนอนเป็นเจ้าหญิงนิทรา
อยู่ที่โรงพยาบาล หนูน้อยแก้มแตกยังคงคิดว่าคุณแม่นอนหลับ แต่ถึงแม้เธอจะมีอายุเพียง5 ขวบ เธอก็รู้สึกได้ว่ามารดานั้นหลับนานเกินไป ป่านนี้ก็น่าจะตื่นได้แล้ว แต่ทำไมแม่ถึงยังไม่ตื่นอีก คุณยายทวดทำไมแม่จ๋ายังไม่ตื่นมาทานข้าวล่ะคะ น้องแก้มแตกปลุกเท่าไหร่แม่ก็ไม่ตื่นเลย สาวน้อยเอ่ยถามนางรำเพยผู้เป็นยายที่เพิ่งกลับจากไปซื้ออาหารเช้า เด็กน้อยมีสีหน้าที่วิตกกังวล เมื่อไม่ได้พูดคุยกับแม่มานานหลายวัน หนูแก้ม หนูไม่ต้องห่วงหรอกลูก ถึงแม้ว่าแม่จะยังไม่ทานอาหาร แต่ก็ได้น้ำเกลือแทนได้ลูก หนูหิวหรือยัง นี่ยายทวดซื้อของมาฝากเยอะแยะเลยนะ หญิงสูงวัยจูงแขนน้อยๆไปนั่งที่โต๊ะอาหารเล็กๆ แล้วจัดการนำอาหารเช้าออกมาเทใส่ชามสำหรับตนและหลานตัวน้อย เด็กหญิงตักข้าวใส่ปากไป สายตาก็หันไปมองมารดาอยู่เป็นระยะ เมื่อทานอาหารเช้าเสร็จ คุณยายทวดก็พาหลานสาวตัวน้อยมานั่งอ่านหนังสือการ์ตูนที่ระเบียงห้อง ไม่นานก็ได้รับโทรศัพท์จากนางดวงชีวันว่าวันนี้เธอจะเข้ามาเยี่ยมหลานสาวพร้อมกับครอบครัว ซึ่งหญิงสูงวัยก็ยินดีและพาหลานสาวกลับเข้ามาที่ห้อง เพราะแสงเริ่มส่องมาถึงอากาศก็เริ่มร้อนขึ้น ผ่านไป1 ชั่วโมงนางดวงชีวันและครอบครัวก็เดินทางมาถึงโรงพยาบาล และขึ้นลิฟต์ไปยังชั้น 4 ซึ่งเป็นห้องพักฟื้นตามที่นางรำเพยได้บอกไว้ เสียงเคาะประตูดังขึ้น3 ครั้ง หญิงสูงวัยจึงเดินไปเปิดประตูต้อนรับเพราะมองเห็นผู้มาเยี่ยมจากช่องกระจกบานใสของประตูห้อง แล้วทุกคนก็เอ่ยทักทายกันอย่างเป็นกันเอง ก่อนที่ผู้มาเยี่ยมจะเดินไปที่เตียงคนไข้เพื่อดูอาการหลานสาวของนางรำเพยที่ยังคงหลับไม่ได้สติ และทันทีที่ทุกคนเห็นใบหน้าคนไข้ที่หลับสนิทก็ถึงกับอุทานออกมาพร้อมกัน ดาหลาชายหนุ่มแทบช็อกคิดไม่ถึงว่าจะได้พบภรรยาในสภาพนี้ เขาถลาเข้าไปหาเธอและช้อนศีรษะของภรรยาขึ้นมาแนบอก พร้อมปล่อยโฮออกมาอย่างไม่อายใคร นางดวงชีวันและนายยันยงพ่อและแม่เห็นภาพตรงหน้าก็ถึงกับน้ำตาซึมแอบปัดน้ำตาด้วยความสงสารลูกชาย ทางด้านนางรำเพยก็ยืนงงกับภาพตรงหน้าเช่นกัน นางทำอะไรไม่ถูกได้แต่สวมกอดหลานสาวตัวน้อยเอาไว้เพราะดูเหมือนว่าเด็กน้อยทำท่าจะร้องไห้ไปด้วย ดวงเธอช่วยบอกฉันหน่อยนี่มันเกิดอะไรขึ้นฉันงงไปหมดแล้วนางรำเพยเอ่ยถามนางดวงชีวันที่เธอยืนเช็ดน้ำตาด้วยกระดาษทิชชู่ที่อยู่ในมือพร้อมกับจูงแขนเพื่อนสนิทไปนั่งที่เก้าอี้และบอกเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟังรวมถึงเรื่องที่เธอสร้างเรื่องให้ดาราเข้าใจผิดเพื่อจะได้เลิกลากับลูกชายนางรำเพยรู้ความจริงดังนั้นก็ถึงกับยกมือขึ้นมาทาบอกด้วยความสงสารดาราและคิดไม่ถึงว่าคนที่ทำให้หลานสาวต้องเจ็บปวดมาหลายปีก็คือลูกชายของเพื่อนสนิทนี่เองและยังบอกอีกว่าน้องแก้มแตกคือลูกติดของดาราตอนที่เธอหอบเสื้อผ้ามาอยู่กับนางทั้งคุณปู่คุณย่าและดาโนผู้เป็นบิดารู้ดังนั้นก็ดีใจมากนี่คือของขวัญชิ้นเดียวที่มีค่าที่สุดของครอบครัวนางรำเพยเรียกสาวน้อยแก้มแตกเข้ามาหาและบอกกับเธอว่าหญิงสูงไว้ตรงหน้าคือคุณย่าและคนที่ยืนอยู่ข้างๆก็คือคุณปู่ส่วนคนที่กำลังโอบกอดคุณแม่ของเธออยู่นั้นก็คือพ่อแท้ๆของเด็กน้อยหน้าตาจิ้มลิ้มคนนี้สาวน้อยจิ้มลิ้มมีลักยิ้ม2 ข้างยิ้มบางๆแล้วยกมือไหว้ผู้ใหญ่ทั้ง3 คนสวัสดีค่ะคุณย่าสวัสดีค่ะคุณปู่สวัสดีค่ะคุณพ่อดาโนได้ยินเสียงที่อ่อนโยนของเด็กน้อยไร้เดียงสาเขาก็ค่อยๆวางร่างภรรยาลงนอนดังเดิมแล้วเดินมานั่งคุกเข่าตรงหน้าสาวน้อยก่อนจะสวมกอดลูกสาวไว้แนบอกด้วยความดีใจนี่เป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดของเขาจากนั้นหนูน้อยแก้มแตกก็ได้อยู่ในอ้อมกอดของคุณปู่คุณย่าทั้งดีใจและปลื้มใจไม่แพ้ผู้เป็นพ่อเลย
นางรำเพยเห็นภาพประทับใจตรงหน้าก็ถึงกับน้ำตาไหลพรากทั้งดีใจและปลื้มใจที่หลานสาวได้พบกับความสุขแม้ว่าตอนนี้เธอจะยังนอนไม่ได้สติแต่เธอก็คงสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นนี้ดาหลาพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณ2 สัปดาห์เธอก็รู้สึกตัวและคุณหมอก็ได้ให้กลับไปพักฟื้นที่บ้านได้โดยบอกว่าช่วงนี้ความจำของเธออาจจะยังไม่กลับสู่สภาวะปกติคงต้องช่วยกันฟื้นฟูความทรงจำให้เธอดานูจึงขออนุญาตพ่อกับแม่มาคอยอยู่ดูแลภรรยาที่ไร่ของนางรำเพยซึ่งแน่นอนพ่อกับแม่ก็ต้องอนุญาตคุณย่าเองก็ติดหลานสาวตัวน้อยเอามากๆแทบไม่อยากกลับกรุงเทพนางรำเพยได้ยกบ้านหลังหนึ่งให้กับดาหลาและสามีได้พักอาศัยพร้อมลูกสาวตัวน้อยที่คุยจ้าทั้งวันเนื่องจากแม่ไม่ยอมคุยด้วยเพราะเธอยังจำอะไรไม่ได้นั่นเองดาทานเยอะๆนะจะได้หายเร็วๆสามีบอกกับภรรยาขณะที่มือก็ตักอาหารป้อนให้กับเธอส่วนลูกสาวก็ส่งเสียงเจ้ยแจ้วอยู่ข้างๆมารดาพร้อมกับเล่นตุ๊กตาไปด้วยนางรำเพยเห็นดานูรักและดูแลหลานสาวเป็นอย่างดีนางก็เบาใจก่อนจะเดินไปตรวจเช็คผลไม้ที่มีลูกค้ามารับซื้อซึ่งนางตัดสินใจแล้วว่าจะให้คนงานในไร่ไปขายผลไม้แทนดาหลาส่วนดาหลาจะให้ดูแลสต็อกอยู่ที่ไร่ที่มีมากกว่า100 ไร่แต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่หลานสาวจะกลับมาเป็นปกติหญิงสูงวัยระบายลมหายใจออกมาเบาๆ3 เดือนผ่านไปดานูฉันหิวน้ำสามีที่กำลังยกอาหารเข้ามาตั้งที่โต๊ะได้ยินดังนั้นก็หยุดชะงักและเอ่ยถามออกไปเพื่อความแน่ใจเมื่อกี้คุณเรียกผมว่าอะไรนะดานูฉันเรียกคุณว่าดานูค่ะชายหนุ่มวางถาดอาหารลงบนโต๊ะรีบวิ่งมาหาภรรยาทันทีดาหลาคุณจำได้แล้วใช่ไหมคุณจำผมได้แล้วใช่ไหมผมดีใจจังเลยชายหนุ่มสวมกอดภรรยาไว้แน่นพร้อมกับร้องไห้ออกมาอย่างไม่อายใครก่อนจะเรียกลูกสาวที่กำลังเล่นขายของอยู่กับเพื่อนๆที่ใต้ร่มไม้ใกล้บ้านเด็กหญิงรู้ว่าแม่หายแล้วก็ดีใจกอดแม่ไว้แน่นเช่นกันแม่จ๋าแม่จ๋าหายแล้วหนูดีใจจังเลยเดี๋ยวหนูไปบอกคุณยายทวดก่อนนะคะว่าแล้วสาวน้อยก็วิ่งลงจากเรือนไปหานางรำเพยซึ่งอยู่ที่บ้านพักอีกหลังหนึ่งหญิงสูงวัยรีบมาดูอาการหลานสาวทันทีแล้วสวมกอดเพื่อเรียกขวัญก่อนจะโทรไปบอกนางดวงชีวันและสามีซึ่ง2 คนนั้นก็ดีใจไม่แพ้กันและตั้งใจว่าจะจัดงานฉลองต้อนรับการกลับมาของเธออีกครั้งผมดีใจที่คุณกลับมาเป็นดาราคนเดิมผมอยากจะบอกกับคุณว่าเรื่องในอดีตคุณเข้าใจผมผิดมาตลอดความจริงก็คือชายหนุ่มจึงได้สารภาพว่าทั้งหมดเป็นแผนของมารดาตนแต่ตอนนี้นางก็ได้สำนึกผิดแล้วและยอมรับเธอเป็นสะใภ้ด้วยความเต็มใจไม่เป็นไรค่ะฉันไม่ได้โกรธท่านหรอกที่ท่านทำไปก็เพราะรักลูกและฉันก็คงจะทำแบบนั้นเช่นกันดานูสวมกอดภรรยาแล้วก็มีสาวน้อยแก้มแตกวิ่งขึ้นมาแทรกกลางระหว่างพ่อกับแม่พ่อจ๋าแม่จ๋ากอดหนูด้วยสิคะได้สิคะลูกจ๋าเด็กน้อยแทรกกายเข้าไปอยู่ตรงกลางทันทีพ่อและแม่บรรจงหอมแก้มสาวน้อยด้วยความรักที่บริสุทธิ์หลังจากที่เธอหายเป็นปกติแล้วทั้งสองก็ได้แต่งงานกันอย่างเรียบง่ายและดานูก็ได้ย้ายมาอยู่ที่ไร่กับภรรยาและลูกอย่างถาวรกลายเป็นชาวไร่ชาวสวนแต่ทั้งสองก็มีความสุขมากกว่าอยู่ในเมืองเป็นไหนๆทางด้านคุณปู่และคุณย่าก็จะแวะมาหาหลานสาววัยซนเกือบทุกอาทิตย์หรือทุกวันหยุดทำให้คนสูงวัยมีสุขภาพกายสุขภาพใจดีมากขึ้นแถมยังเชียร์ให้ลูกชายผลิตหลานชายให้อีกคนจบบริบูรณ์ต้นข้าวเอ้ยเนื้อเก้งกับน้ำผึ้งปลาที่แม่ของเจ้าชอบกินใกล้จะหมดแล้ว
วันนี้พ่อจึงต้องเข้าป่าเพื่อไปหามาให้แม่ของเจ้า อยู่บ้านดูแลแม่ดีๆนะลูก ได้จ้ะพ่อ หนูจะอยู่บ้านดีๆเพื่อดูแลแม่ พ่อเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ ดีมากลูก เดี๋ยวขากลับ พ่อจะเก็บฝักบัวมาฝาก จริงเหรอจ๊ะพ่อ เย้ดีใจจังเลย หนูจะได้เม็ดบัวอร่อยๆกินแล้ว ต้นข้าว ดีใจที่พ่อของเขาจะเก็บฝักบัวจากลำห้วยมาฝาก เพราะทุกครั้งที่พ่อของเขาเข้าป่า เพื่อไปล่าเก้ง หาน้ำผึ้งป่ามาให้แม่นั้น พ่อก็จะนำฝักบัวมาฝากเขาเสมอเมื่อกำชับลูกชายเรียบร้อยแล้ว บุญทิ้งก็ออกเดินทาง ในคราวนี้เขาโชคดี เข้าป่ามาได้แค่คืนเดียว เขาก็ดักเก้งได้2 ตัว และตีผึ้งป่าได้ถึง2 รวง ในเช้าวันรุ่งขึ้น บุญทิ้งจึงได้ออกจากป่า เพื่อเดินทางกลับบ้าน เขากลับก่อนกำหนดถึง2 คืน และไม่ลืมแวะเก็บฝักบัวที่ลำห้วยมาฝากลูกชายด้วย เช้าวันนี้เนื่องจากผู้เป็นพ่อไม่อยู่ ต้นข้าวจึงได้ตื่นแต่เช้า เพื่อมาหุงหาข้าวปลาอาหารให้แม่ของเขากิน แม่จ๊ะมากินข้าวกันจ้ะพ่อของเจ้าเข้าป่าหรือจ้ะแม่ เพราะว่าน้ำผึ้งกับเนื้อแก้งที่แม่ชอบกินหมดแล้ว พ่อจึงได้ออกไปหามาเพิ่มจ้ะนางใบตองพยักหน้า พร้อมกับพยุงตัวลุกขึ้นนั่ง เพื่อมากินข้าวที่ลูกชายจัดหามาให้ ต้นข้าวปรนนิบัติพัดวีแม่อย่างดี เขาฉีกเนื้อเก้งออกเป็นชิ้นเล็กๆโรยบนข้าวสวยร้อนๆนางใบตองกินข้าวอย่างอร่อย ต้นข้าว มากินข้าวพร้อมกับแม่สิลูกจ้าแม่ เธอเรียกลูกชายมากินข้าวพร้อมกัน ต้นข้าวจึงขยับเข้าไปใกล้คดข้าวสวยในหม้อใส่จาน และลงมือกินข้าวอย่างอร่อยไปพร้อมกับแม่ของเขา นางใบตองมองลูกชายด้วยสายตารักใคร่พลางนึกในใจ เวรกรรมอะไรหนอถึงทำให้นางต้องมาป่วยออดแอดเช่นนี้ พลอยทำให้ลูกผัวต้องลำบากไปด้วย ทรัพย์สินเงินทองที่เคยมีก็ต้องนำไปขายเพื่อนำเงินมารักษาจนใกล้จะหมดแล้ว บุญทิ้งผู้เป็นสามีก็ต้องเข้าป่าเพื่อไปหาของกินมาให้เธอ เสี่ยงกับอันตรายสารพัด พอทั้งสองแม่ลูกกินข้าวอิ่มแล้วต้นข้าวก็เก็บสำรับเพื่อนำไปล้าง และเขาก็นำน้ำผึ้งป่าผสมน้ำอุ่นเพื่อนำมาให้แม่ของเขาดื่ม พอนางใบตองกินข้าวและดื่มน้ำผึ้งเรียบร้อย เธอก็ง่วงนอนจึงได้งีบหลับไป เมื่อเห็นว่าแม่หลับไปแล้วต้นข้าวก็ออกไปวิ่งเล่นที่ทุ่งหญ้าท้ายหมู่บ้าน เขามักจะมาวิ่งเล่นที่นี่เสมอเนื่องจากว่าแม่ของต้นข้าวป่วยกระเสาะกระแสะมานานหลายเดือน ชาวบ้านจึงกล่าวหาว่านางถูกผีสิงจึงห้ามลูกหลานมาเล่นกับต้นข้าว ต้นข้าวจึงได้มาวิ่งเล่นที่ทุ่งหญ้าท้ายหมู่บ้านเพียงคนเดียว แต่เมื่อประมาณ4 เดือนที่แล้วเขาก็มีเพื่อนใหม่คนหนึ่ง เพื่อนใหม่ของต้นข้าวคนนี้ชื่อว่าแตงกวา เด็กหญิงแตงกวาเป็นเด็กน่ารักและทุกครั้งที่มาเล่นกับต้นข้าวเธอก็มักจะมีขนมมาฝากเขาเสมอ อย่างในวันนี้ก็เช่นกัน ต้นข้าวมาแล้วเหรอวันนี้ฉันมีขนมมาฝากเธอด้วยนะขอบใจนะแต่ว่าฉันกินข้าวมาแล้วพอต้นข้าวพูดจบสายตาของแตงกวาก็วาววับขึ้นมาแวบหนึ่งก่อนที่จะกลับไปสดใสเหมือนดวงตาของเด็กเช่นเดิมทุกครั้งที่เธอนำขนมมาฝากต้นข้าวก็ไม่กินขนมของเธอเลยเขามักจะบอกว่าเขากินข้าวอิ่มแล้วต้นข้าวจะไม่กินขนมหรือของจากคนอื่นเด็ดขาดพ่อกับแม่มักจะย้ำกับเขาเสมอในเรื่องนี้เพราะว่าต้นข้าวเป็นคนที่มีสุขภาพอ่อนแอมาตั้งแต่กำเนิดด้วยเหตุนี้เขาจึงปฏิเสธขนมของแตงกวา
ในครั้งแรกที่แตงกวามาเล่นกับต้นข้าวนั้น เธอบอกกับต้นข้าวว่าบ้านของเธออยู่แถวแถวชายป่าด้านโน้นเพิ่งย้ายมาจากหมู่บ้านที่ไกลจากที่นี่มาก จึงไม่มีเพื่อนเล่น เห็นว่าต้นข้าวเองก็ไม่มีเพื่อน จึงได้มาเล่นกับเขา แตงกวาเราไปเก็บดอกกล้วยไม้กันเถอะ ไปสิ บนต้นไม้นั่น มีดอกกล้วยไม้สวยๆเยอะแยะเลย แล้วแตงกวากับต้นข้าวก็พากันเดินไปที่ใต้ต้นไม้ และพากันปีนป่ายขึ้นไปเก็บดอกกล้วยไม้เพื่อเอามาเล่นตามภาษาเด็ก พอได้ดอกกล้วยไม้ตามที่ต้องการแล้ว เด็กทั้งสองคนก็นำมาประดับกระทงเพื่อนำไปลอยน้ำตรงลำห้วย แตงกวากับต้นข้าวช่วยกันทำกระทง โดยการที่นำใบตองมาเย็บด้วยไม้กลัด มีลักษณะคล้ายถ้วย และนำดอกกล้วยไม้ใส่ลงไปในนั้น เมื่อทำกระทงเสร็จแล้ว แตงกวากับต้นข้าวก็ถือกระทงคนละใบ เดินตรงไปยังลำห้วย เพื่อนำกระทงไปลอยน้ำ ต้นข้าว เธอลงไปก่อนสิ เดี๋ยวฉันถือกระทงไว้ให้ ได้ เดี๋ยวเธอค่อยส่งกระทงให้ฉันละกันนะ แตงกวาบอกให้ต้นข้าวเดินลงไปที่ริมตลิ่งก่อน ต้นข้าวจึงเดินนำลงไป ในขณะนั้นเอง ดวงตาของแตงกวาก็แดงวับขึ้นมา เธอทำท่าจะผลักต้นข้าวให้ตกน้ำ ต้นข้าว มาทำอะไรที่นี่ลูก เสียงของบุญทิ้งที่เดินทางออกมาจากป่าตะโกนถามลูกชายเสียงดัง พอต้นข้าวได้ยินเสียงของพ่อ เขาก็รีบหันกลับไปมอง และรีบวิ่งไปหาพ่อทันที พ่อจ๋า พ่อกลับมาแล้ว ใช่ พ่อกลับมาแล้ว มีฝักบัวมาฝากเจ้าด้วยนะ เขาวิ่งไปกอดพ่อ และช่วยถือของที่อยู่ในมือ โดยเฉพาะฝักบัวหอบใหญ่ บุญทิ้งส่งฝักบัวหอบนั้นให้กับลูกชาย พร้อมกับเอ่ยถาม ว่าแต่ต้นข้าวมาทำอะไรตรงนี้ล่ะลูก หนูมาเล่นกับเพื่อนจ้ะ บุญทิ้งมองไปรอบๆบริเวณนั้น แต่เขาก็ไม่เห็นเจอใคร คิดว่าต้นข้าวคงจินตนาการไปเองตามภาษาเด็ก เขาก็รู้สึกสงสารลูกชายอยู่เหมือนกันที่ไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วย เนื่องจากพ่อแม่ของเหล่าเด็กๆในหมู่บ้าน ห้ามมาเล่นกับเขานั่นเอง ถึงจะสงสารลูกมากแค่ไหน บุญทิ้งก็ทำได้เพียงสอนลูกชายให้เข้มแข็งเท่านั้น สองพ่อลูกเดินเคียงกันกลับบ้าน เมื่อเดินไปได้สักพัก ต้นข้าวก็ชะงักเล็กน้อย เพราะนึกได้ว่า ยังไม่ได้บอกลาแตงกวาเลย จึงได้หันกลับไปมอง แต่ก็ไม่เจอ สงสัยเธอคงจะกลับบ้านไปแล้ว ต้นข้าวคิดในใจ แม่หลับอยู่จ้าพ่อ พ่อกินข้าวหรือยังจ๊ะ ยังเลยลูก พ่อบอกแบบนั้นต้นข้าวก็ไปหาข้าวปลาอาหารมาให้พ่อกิน ส่วนตัวเขาเองไปนั่งกินฝักบัวที่แคร่หน้าบ้าน เมื่อบุญทิ้งกินข้าวอิ่ม เขาก็ไปจัดการกับเนื้อแกงและน้ำผึ้งที่ได้มา บุญทิ้งหั่นเนื้อแกงออกเป็นริ้วๆ หมักเกลือและนำไปตากแดด ส่วนน้ำผึ้งก็บีบคั้นน้ำหวานออกมาจากรวง แล้วก็นำไปใส่เอาไว้ในโถดินเผา เพื่อเก็บเอาไว้ให้ใบตองผู้เป็นภรรยาได้กิน เจ็บใจนัก เกือบจะสำเร็จอยู่แล้วเชียว แตงกวาบ่นพึมพำกับตัวเองอย่างหัวเสีย ก่อนจะกลายร่างกลับไปเป็นยายแก่ที่มีหลังงองุ้ม ใบหน้าเหี่ยวย่นและมีเส้นผมที่ขาวโพลน ส่วนขนมที่นำมาฝากต้นข้าวนั้นก็กลายเป็นก้อนเนื้อเน่าๆที่มีหนอนชอนชัยเต็มไปหมด นี่คือร่างที่แท้จริงของแตงกวา แท้จริงแล้วแตงกวาก็คือนางปีศาจเฒ่าที่จำแรงแปลงกายมา เพื่อหาโอกาสเอาชีวิตของต้นข้าว ย้อนกลับไปเมื่อ6 เดือนก่อนที่นางใบตองจะล้มป่วยลงนั้น เธอมีอาชีพตกปลาขาย ใบตองตกปลาเก่งมาก ขอแค่เธอวางเบ็ด แม้จะไม่มีเหยื่อ ปลาก็ติดเบ็ดของเธอแล้ว แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ใบตองก็ต้องตกใจ เมื่อเธอตกได้ปลาช่อนที่มีขนาดใหญ่โต เทียบเท่ากับตัวของต้นข้าวเลยทีเดียว
พี่บุญทิ้งมาดูนี่สิฉันจับปลาช่อนยักษ์ได้ด้วยแหละไหนไหนปลาช่อนยักษ์เมื่อได้ยินเสียงเมียเรียกบุญทิ้งก็รีบวิ่งมาที่ท่าน้ำหน้าบ้านแล้วเขาก็ต้องตะลึงก่อนที่จะช่วยใบตองดึงเบ็ดขึ้นมาเพราะว่าหัวของปลาช่อนที่โผล่ขึ้นมาพ้นน้ำนั้นมันมีขนาดที่ใหญ่มากใหญ่เท่าต้นเสาเลยทีเดียวขนาดโผล่มาแค่หัวยังใหญ่โตมโหฬารถ้าเอาขึ้นมาได้ทั้งตัวต้องใหญ่มากแน่ๆสองคนผัวเมียออกแรงชักเขย่อกับปลายักษ์ตัวใหญ่อยู่นานในที่สุดก็สามารถลากปลาตัวนั้นขึ้นมาบนฝั่งได้สำเร็จต้นข้าวเองก็รีบวิ่งมาดูปลายักษ์ตัวนั้นเพราะเสียงของพ่อกับแม่ที่เอะอะโวยวายนั่นเองโอ้โหตัวใหญ่มากเลยทีเดียวใหญ่กว่าตัวของต้นข้าวอีกแน่นั่นสิพี่แบบนี้คงขายได้หลายอัดเลยนะแล้วสองคนผัวเมียก็ช่วยกันชำแหละปลาช่อนยักษ์ตัวนั้นและนำเนื้อของมันไปขายที่ตลาดผู้คนต่างรุมกันแย่งซื้อเนื่องจากว่าไม่เคยเห็นปลาช่อนที่มีขนาดใหญ่แบบนี้มาก่อนหลังจากนั้นอีก2-3 วันใบตองก็ล้มป่วยลงและยังหาทางรักษาไม่หายจนถึงทุกวันนี้แท้จริงแล้วปลาช่อนยักษ์ตัวนั้นก็คือลูกของนางปีศาจเฒ่าด้วยความแค้นจึงได้โดนบันดาลให้ใบตองล้มป่วยด้วยโรคประหลาดที่ไม่มีทางรักษาให้หายขาดได้และหาทางที่จะเอาชีวิตของต้นข้าวเพื่อที่จะเอาวิญญาณของต้นข้าวไปแลกกับดวงวิญญาณของปีศาจปลาช่อนในโลกแห่งวิญญาณแต่ทว่านางปีศาจเฒ่าก็ยังทำไม่สำเร็จเสียทีเพราะขนาดนางปลอมตัวมาเป็นเพื่อนเล่นกับต้นข้าวเพื่อจะวางยาพิษเขาแต่เขาก็ยังไม่ยอมกินขนมของนางสักทีครั้นจะบุกเข้าไปฆ่าต้นข้าวแล้วนำวิญญาณออกมาก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่าในตอนที่ลูกชายของนางถูกใบตองกับบุญทิ้งฆ่าตายนั้นนางเสียใจมากพลังนางจึงลดลงแล้วการที่จะทำให้ใบตองป่วยนั้นก็ต้องใช้พลังอีกเช่นกันพลังของนางปีศาจเฒ่าจึงไม่เพียงพอที่จะทำการอุกอาจเช่นนั้นได้จึงทำได้เพียงคอยหลอกล่อให้ต้นข้าวกินยาพิษเข้าไปเท่านั้นเองหรือไม่ก็ต้องทำให้ต้นข้าวและพ่อกับแม่ของเขายอมมอบวิญญาณของต้นข้าวให้กับนางเมื่อบุญทิ้งจัดการกับเนื้อเก้งและน้ำผึ้งปลาที่ได้มาเรียบร้อยแล้วนางใบตองก็ตื่นขึ้นมาพอดีพี่บุญทิ้งกลับมาแล้วเหรอจ๊ะพี่ทำไมกลับมาเร็วนักไหนพี่บอกจะไป3 วันไงล่ะจ๊ะกลับมาแล้วจ้ะที่พี่มาไวก็เพราะว่าโชคดีที่คืนแรกจับแก้งได้2 ตัวแล้วก็ตีผึ้งป่าได้2 รวงพอดีใบตองดูสิจ๊ะพ่อสามีพูดจบนางใบตองก็ค่อยๆพยุงร่างที่อ่อนแอเดินออกไปที่หน้าบ้านเพื่อดูเนื้อเก้งที่นายบุญทิ้งตากแดดเอาไว้ได้เยอะเลยจ้ะพี่แบ่งไปขายไหมจ๊ะไม่ต้องหรอกเอาไว้ให้ใบตองกินดีกว่าใบตองรู้สึกซาบซึ้งในความรักที่บุญทิ้งมีต่อเธอมากถึงแม้ว่าจะตกระกำลำบากขนาดไหนแต่บุญทิ้งก็ไม่เคยทอดทิ้งเธอเลยในเย็นวันนั้นครอบครัวของบุญทิ้งก็กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างอร่อยและมีความสุขพอตกค่ำลงมาบุญทิ้งก็เล่านิทานให้ต้นข้าวผู้เป็นลูกชายฟังพอนิทานจบเขาก็ชวนลูกเมียเข้านอนต้นข้าววันนี้พ่อจะไปรับจ้างขนผักในตลาดเจ้าอยู่บ้านดูแลแม่ด้วยนะได้จ้ะพ่อวันนี้บุญทิ้งกับต้นข้าวตื่นมาแต่เช้าตรู่เพื่อมาหุงหาอาหารอีกอย่างก็คือเขาจะไปรับจ้างขนผักที่ตลาดเนื่องจากว่ามีคนมาติดต่อจ้างเขาไว้เมื่อหลายวันก่อนบุญทิ้งอาบน้ำล้างหน้าล้างตาแล้วก็กินข้าวก่อนจะกำชับลูกชายว่าให้ดูแลแม่ให้ดีๆแล้วก็เดินเข้าไปในตลาดต้นข้าวก็ทำหน้าที่ของเขาได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องเมื่อหาข้าวให้แม่กินแล้วเขาก็ถือฝักบัวหลายฝัก
เดินไปที่ทุ่งหญ้าท้ายหมู่บ้าน เพื่อไปเล่นกับแตงกวาพอไปถึงที่ทุ่งหญ้าต้นข้าวก็พบว่าแตงกวามารอเขาแล้ว ต้นข้าวจึงส่งฝักบัวที่นำติดตัวมาส่งให้เธอ แตงกวานี่ฝักบัวที่พ่อฉันเก็บมาเมื่อวาน ฉันเอามาฝากเธอน่ะ อีกอย่างเมื่อวานก็ต้องขอโทษด้วยนะ ที่กลับก่อนโดยไม่ได้บอกลาเธอ ไม่เป็นไร เมื่อวานนี้พอเธอกลับไปแล้ว ฉันก็รีบกลับบ้านเหมือนกัน เด็ก2 คนนั่งกินเม็ดบัวและคุยกันไปเรื่อยๆตามประสาเด็ก ได้ข่าวว่า แม่ของเธอไม่สบายเหรอ ใช่จ้ะ แม่ของฉันไม่สบาย อยากให้แม่หายป่วยไหม อยากสิ แตงกวาเธอเชื่อไหม ฉันจะยอมแลกทุกอย่างเลยนะ เพื่อให้แม่ของฉันหายป่วย แตงกวาเรียบเคียงถามต้นข้าวถึงอาการของใบตอง และพอได้ยินคำพูดของต้นข้าวดวงตาของเธอก็วาววับขึ้นมาทันใด เด็ก2 คนเล่นอยู่ที่ทุ่งหญ้าท้ายหมู่บ้านจนมืดค่ำจึงได้แยกย้ายกันกลับบ้าน แต่ว่าก่อนกลับแตงกวาได้บอกกับต้นข้าวว่า ที่หมู่บ้านที่เธอย้ายมานั้นมีหมอวิเศษอยู่คนหนึ่ง ซึ่งสามารถรักษาคนป่วยให้หายได้ ถึงแม้ว่าคนป่วยคนนั้นจะป่วยหนักแค่ไหนก็ตาม แตงกวาได้แนะนำให้ต้นข้าวลองชวนพ่อของเขาให้พาแม่ไปลองรักษาดู เพื่อบางทีนางใบตองอาจจะหาย พอต้นข้าวกลับมาถึงบ้าน บุญทิ้งผู้เป็นพ่อก็กลับมาจากตลาด และทำกับข้าวไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว บุญทิ้งจึงบอกให้ลูกชายไปอาบน้ำอาบท่าเพื่อที่จะมากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา พ่อจ๋าเราลองพาแม่ไปรักษาที่หมู่บ้านทางโน้นกันดีไหมจ้าพ่อ แตงกวาเพื่อนของหนูบอกว่า ที่หมู่บ้านนั้นมีหมอวิเศษอยู่ด้วย ไม่ต้องพาแม่ไปรักษาหรอกต้นข้าว ถึงรักษาไปก็ไม่หายหรอก เปลืองเงินเปลืองทองเปล่าๆลูก แต่ว่าเราลองไปดูก็ไม่เสียหายนี่นะ ระหว่างกินข้าวต้นข้าวก็เอ่ยชวนพ่อให้พาแม่ไปรักษาที่หมู่บ้านที่แตงกวาย้ายมา3 คนพ่อลูกถกเถียงกันอยู่นานจึงได้ข้อสรุปว่า จะพานางใบตองไปรักษา ถึงแม้ว่าตัวของนางเองจะไม่เต็มใจก็ตามต้นข้าวได้บอกกับแตงกวาว่าพ่อของเขาจะพาแม่ไปรักษากับหมอพิเศษที่หมู่บ้านแห่งนั้นแตงกวารอบยิ้มด้วยความสาสมใจ อีก2-3 วันต่อมานายบุญทิ้งก่อนนำวัวควายที่มีอยู่ในคอกไปขาย เพื่อรวบรวมเงินทองให้ได้มากที่สุด ก่อนจะออกเดินทางพานางใบตองไปรักษาตัวกับหมอวิเศษ นายบุญทิ้งขับเกวียนพาลูกเมียเดินทางข้ามภูเขาไปยังหมู่บ้านอีกฟากหนึ่ง ใช้เวลาข้ามวันข้ามคืน ทั้ง3 คนก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านแห่งนั้นในตอนเย็น บรรยากาศในหมู่บ้านดูแปลกๆ มันเงียบเหงาและวังเวง ดูราวกับว่าไม่มีสิ่งชีวิตอาศัยอยู่เลย ขนาดบุญทิ้งขับเกวียนเข้ามาตรงกลางหมู่บ้าน ก็ยังไม่มีคนโผล่มาสักคน หรือแม้กระทั่งเสียงหมาเห่าก็ไม่มีสักตัว พ่อจ๋าเราหลงทางหรือเปล่าจ๊ะพ่อ ไม่น่าจะหลงนะลูก เพราะตามแผนที่เราก็มาถูกทางแล้ว ดูเงียบแปลกๆเหมือนหมู่บ้านร้าง เรากลับบ้านกันดีกว่าจ้ะพี่ ไหนๆก็มาถึงแล้วนะเราพักที่นี่ก่อนสักคืน ถ้าหมู่บ้านร้างจริงๆพรุ่งนี้เราค่อยกลับ อีกอย่างตอนนี้มันก็ค่ำมืดแล้ว เดินทางตอนกลางคืนน่ะมันอันตราย แล้วทั้ง3 คนก็ตกลงกันพักที่กลางลานของหมู่บ้าน ซึ่งบุญทิ้งและต้นข้าวก็ได้ออกสำรวจทั่วหมู่บ้านแล้ว สรุปว่าหมู่บ้านแห่งนี้ร้างจริงๆ ที่หมู่บ้านแห่งนี้กลายเป็นหมู่บ้านร้าง นั่นก็เพราะว่านางปีศาจเฒ่าได้ฆ่าคนในหมู่บ้าน และดูดพลังชีวิตจนหมด เพื่อเพิ่มพลังให้กับนาง
และที่ต้องหลอกล่อให้ครอบครัวของนายบุญทิ้งมาที่นี่ ก็เพราะในหมู่บ้านแห่งนี้คือสนามพลังของนาง พอถึงเวลากลางคืน บุญทิ้งและลูกเมียก็ได้นอนหลับไป และในขณะที่ทั้ง3 คนนอนหลับ นางปีศาจเฒ่าก็ปรากฏตัวขึ้นมา ในที่สุด พวกเจ้าก็หลงกลข้าจนได้ นางปีศาจเฒ่ากล่าวออกมาด้วยความสาสมใจ เพราะว่าความหวังของนางใกล้จะเป็นจริงแล้ว นางจึงได้ใช้เวทมนต์ปลุก3 คนพ่อแม่ลูกให้ตื่นขึ้นมา ปีศาจ พอ3 คนตื่นขึ้นมาใบตองก็ร้องกรี๊ดด้วยความกลัว บุญทิ้งกับต้นข้าวก็หวาดกลัวไม่แพ้กัน เจ้าต้องการอะไร เจ้าปีศาจเฒ่า ข้าน่ะเหรอ ข้าน่าจะเป็นคนถามเจ้ามากกว่า ว่าเจ้าต้องการให้เมียของเจ้าหายจากอาการป่วยหรือเปล่า นางปีศาจไม่ตอบคำถามของบุญทิ้ง แต่กลับย้อนถามคำถามเขาแทน บุญทิ้งมองหน้าลูกเมียและพิจารณานางปีศาจอีกรอบ ต้องการสิ ข้าต้องการให้ใบตองหายจากอาการป่วย ดี ข้าสามารถรักษาเมียของเจ้าให้หายได้ แต่ว่าต้องมีของแลกเปลี่ยน ท่านต้องการอะไร ข้ายอมแลกได้ทุกอย่าง ขอแค่นางหายก็พอ เจ้าแน่ใจนะ เพราะสิ่งที่ข้าต้องการ ก็คือดวงวิญญาณของลูกชายของเจ้า พอพูดจบ ทั้ง3 คนก็ตกตะลึง ใบตองร้องไห้โฮ ส่วนต้นข้าวนั้นก็ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ ไม่นะ ข้ายอมตาย แต่ข้าไม่มีทางปล่อยให้เจ้ามาเอาดวงวิญญาณของลูกชายข้าไปหรอก แต่ข้ายอม ขอแค่ท่านแม่ของข้าหาย ข้ายอมมอบวิญญาณให้ท่าน ต้นข้าวเอ่ยกับนางปีศาจด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เขาต้องการให้แม่ของเขาหายจากอาการป่วยจริงๆ เพราะว่าแม่ทรมานจากอาการป่วยมานานแล้ว ดีมาก ถ้าอย่างนั้นตามข้ามา นางปีศาจได้ใช้พลังสะกดไม่ให้บุญทิ้งและใบตองเคลื่อนไหวได้ มีเพียงต้นข้าวเท่านั้นที่ไม่ได้โดนสะกด เขาค่อยๆเดินเข้าไปหานางปีศาจช้าๆ ต้นข้าว อย่านะลูก ต้นข้าว กลับมาท่ามกลางเสียงร้องห้ามของพ่อกับแม่ แต่ว่าต้นข้าวก็ไม่ฟัง เขาอยากให้แม่หายป่วยจริงๆ จึงยอมแลกได้แม้กระทั่งชีวิตของตัวเอง แล้วต้นข้าวและนางปีศาจเฒ่าก็หายวับไป ร่างกายของบุญทิ้งและใบตองก็กลับมาเคลื่อนไหวได้เช่นเดิม และอาการป่วยของใบตองก็หายไปด้วย นางรู้สึกสดชื่นแข็งแรงขึ้นมา อาการอ่อนเพลียหน้ามืดตาลายก็หายไปราวกับปลิดทิ้ง ใบตองกับบุญทิ้งกอดคอกันร้องไห้ แล้วความทรงจำของทั้งสองก็ย้อนกลับไปถึงเรื่องราวเมื่อ6 เดือนก่อน ในตอนที่พวกเขาจับปลาช่อนยักษ์ได้ ใบตองกับบุญทิ้งก็เข้าใจและรับรู้ในทันทีว่า ปลาช่อนยักษ์ตัวนั้นก็คือลูกของนางปีศาจเฒ่า นางจึงทำให้ใบตองป่วยไข้ด้วยโรคประหลาด และจะนำดวงวิญญาณของต้นข้าวไปแลกกับดวงวิญญาณของปลาช่อนยักษ์ในโลกแห่งวิญญาณ นางปีศาจพาต้นข้าวเดินเข้าไปยังโลกแห่งวิญญาณเพื่อไปพบเจ้าแห่งความตาย เจ้าแห่งความตาย ข้านำวิญญาณของเด็กคนนี้มาแลกกับดวงวิญญาณของลูกชายข้า เจ้าเต็มใจใช่หรือไม่ เจ้าแห่งความตายหันไปถามต้นข้าว เด็กชายพยักหน้า เขาไม่หวาดกลัวอะไรทั้งนั้น เพราะเขาตั้งใจแน่วแน่ให้แม่ของเขาหายป่วย แม้จะแลกด้วยการที่วิญญาณของเขาต้องแตกสลายก็ตาม
หลังจากนั้นนางปีศาจเฒ่าก็ได้ดวงวิญญาณของลูกชายของนางคืน และพาลูกชายของนางเดินทางออกจากโลกแห่งวิญญาณ ส่วนทางด้านต้นข้าวนั้น เจ้าแห่งความตายเห็นถึงความกตัญญูจึงได้ส่งดวงวิญญาณของเขาขึ้นกลับไปบนสวรรค์ เพื่อรอวันเกิดใหม่